ะม่วงนะไม่ใส่ข้าวโพดเขาก็ไปทำที่ข้าวโพดส่วนที่เหลือน่ะใส่แค่เนี้ยใส่ใหม่อีกได้โคเด้งโคเด้งเอาละพวกใส่พริกน้อยไปเอาที่มันต้องมาเช้าเนี้ยเล่นอ่อนๆใส่ประกอบไปนิดนึงแล้วเดี๋ยวโรยหน้าทีหลังเอาปลาเยอะพอใช่ต้องกะของเป็นแล้วลองชิมดิที่ว่ารสชาติมันออกบอกเอาเผ็ดให้รสชาติเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดไม่ใช่เผ็ดอย่างเดียวแต่รสชาติที่จัดไม่ใช่เอามาตักคือต้องทุกอย่างชิมดิโอ้ระดับร้อนให้ทำไมใจนะเพราะว่าของสดนะคุณจับเลยแหละพูดเองหวานตังที่ไหนเอาติดร้านแล้วจับเลยแหละทานแล้วเองลงจริงๆจะดังพ่อค้ามือสั่นจ้ะดูกับอันนี้สิชิมเสร็จแล้วอย่าใส่ในนั้นนะเอาออกนอกใช่ไหมตัดใส่ถุงนี้แล้วประกอบเลยชีสประกอบหน่อยกรอบโรยหน่อยมัดหัวมัดให้เขาแกะได้ไม่ได้มัดให้ดูป่ะให้นุ่นไม่พูดอย่างนี้ดิผมเป็นเอามือเอามีดปาดเอาเขาจะต้องมัดหน่อยกูกินเล่นดีของกะทิบาละมันมัดแบบโอ้ยระยองระเยงจับจุ่มเอาหัวยางเนี่ยไว้นี้เวลาเขาแกะเขาได้ดูง่ายๆครับโอ้ไม่ใช่เทียนถ้าเจอครับผมใช่ไหมครับครับครับโอ้ถูกพอเถอะว่าอาจจะกินอะไรก็ใส่ไปลวกแป้งมาดูในแป้งมาดูเนี่ยเดินดีๆเดี๋ยวติดขาป้องกันหลุดเห็นด้วยพี่เหยาว่าสุดๆให้เหยาเลยน้ำเต็มแล้วแม่เฮ้ยน้ำเต็มเอายกให้มันเสด็จน้ำหน่อยน้ำมันเสิร์ฟเต็มไปหมดเลยแล้วก็ชิมคราวนี้ก็ชิมของตัวเองใส่เครื่องเคียงอะไรที่เรากินเราใส่อะไรที่ไม่กินไม่ต้องใส่แล้วก็คนแล้วก็ช้อนชิมดูซิช้อนเล็กอะไปถาดค่ะโอ้ยช้อนเล็กอะชิมก่อนช้อน พ่อครัวคนใหม่นะครับ
ยำปากเปลือก สำหรับ เสียกล้อง มันสำหรับเชฟนะรสชาติเราอย่างไรเติมอะไรอีกไหม เสียกล้องยำปัดเปลือก เผ็ดร้อยย่างเปรี้ยวเค็มหวาน ไม่เผื่อไม่มีพวกนี้หัวใช่ไหมคะเป็นหัวที่ใส่กระเป๋า มันมองหน้ามันมักเด็กมองใส่กะละมังด้วยนั่นแหละ อย่าหลง ผมต้องมีสองอย่างไหนให้ดูดิน่ากินขนาดไหนได้จริงขนาดไหน แซ่บเวอร์ กินเลย ไม่กินแล้ว ลองชิมน่ากินขนาดไหนเอากินเลยโอ้โหส่องซูมถึงหน้าได้หมดแล้วจ้ะจะหมดแล้วผ่านอะไร พอแล้ว อะไรก๋วยเตี๋ยวว่ายำถูกค่ะ ออกหัวนะออกหัวคนใหม่ยำปัดเปลือกก่อนเราโซ่สดพอแล้ว นี่เขาเรียกยำวุ้นเส้นครับยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นทะเลรวมครับยำวุ้นเส้นทะเลรวม60-50มีให้เลือกครับเรามีบริการนั่งกินที่นี่ก็มีนะครับใส่ถ้วย ไม่มีอะไรเล่นกันแล้ว ร้านเราเปิดอยู่ที่หน้าเซเว่นข้างโรตัสนะครับข้างๆร้านจะมีร้านโกเด้งครับ ชื่อ ต้องอย่างนี้โฆษณาไปด้วยมันต้องอย่างนี้ รู้จักกันทั้งละคนแล้วหนูร้านน้ำพุสดเลย ไม่อันนี้มันจะได้รู้ทั่วโลกไง โลอีกอย่างกัน เขาชื่อลุงปุ๊กครับ อันนี้ร้านเจ๊ป้อมครับ ร้านยำเจ๊ป้อม ติดกันเลยนะครับเลย อธิบายไป ขายพรุ่งนี้ครับ นี่นะครับเราจะไปเสิร์ฟลูกค้านะครับ อย่าอันนี้ทานเองนะจ๊ะ อันนี้แม่ค้ารับประทานเอง บาทเราขายทุกวันนะเราไม่มีวันหยุดเพราะเราหยุดไป16 วันแล้ว16 วันเลยนะ พวกกระดาษ ประชดเราเนี่ย เพราะน้องแป้งไม่อยู่ครับเลยขายไม่ได้ขายดอกไม้กันเลยแล้ว หักให้ครบไปลูกมาละทีละยาวชอบ ขาย3 วันหยุด
อีกจบ ขอบคุณนะคะ70 บาท ขอบคุณครับ โอ้โหลืมเลย ขอโทษด้วยหนู มาเมื่อกี้สั่งเหมือนพี่เลยหนูก็ ก็ นึกว่า สั่งเหมือนกันเลยให้เขาไปเลยอ่ะเขาก็งงเราก็มาจะใช่ เขาคงคิดว่าเอ๊ะใช่เหรอ ลูกค้ารายต่อไปอะไรของพี่ยิ้มทำไมแยกย่องไปเนี่ย